ตั้งแต่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกลับมาเรืองอำนาจได้กลับคืนสู่มาตุภูมิเริ่มได้เห็นขุนพลข้างกายอดีตแกนนำคนเสื้อแดงที่หนีคดีหรือลี้ภัยและหกระเหินอยู่ในต่างแดนเริ่มทยอยกลับมาเรื่อยๆอาทินายอริสมันพงษ์เรืองรองหรือพี่กี้เจ้าของฉายานักร้องอมฮอนและนายจักรภพเพ็ญแขที่ลี้ภัยอยู่ต่างประเทศนานกว่า15ปีผู้ต้องหาคดี112กลับมาสู้คดีและอาสากลับมารับใช้ชาติบ้านเมืองจึงเริ่มได้กลิ่นโชยแรงนิรโทษกรรมร้างผิดคดี112จากปากอดีตแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.จุดพลุโดยนายณัฐวุฒิ ใสเกลืออดีตแกนนำนปช.และอดีตผอ.ครอบครัวเพื่อไทยออกโรงเชียร์ให้นิรโทษกรรมกับบุคคลที่เคยร่วมหัวจมท้ายกันมาในม็อบคนเสื้อแดงนายจรัญ ดิษฐาภิชัยผู้ลี้ภัยที่ฝรั่งเศสนายจอมเพชรประดับผู้ลี้ภัยที่สหรัฐเป็นต้นนับเป็นการส่งสัญญาณคณะกรรมาธิการที่กำลังขับเคลื่อนร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมโดยนายณัฐวุฒิกล่าวย้ำว่าทุกพรรคและทุกฝ่ายใช้เวลากับความขัดแย้งมายาวนานถึงข่าวต้องเปิดใจให้กว้างนิรโทษกรรมผู้ต้องหาคดีความจากการเคลื่อนไหวทางการเมืองทุกคนทุกข้อกล่าวหารวมคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา112จึงต้องน่าจับตาว่าหากนิรโทษกรรมเหมาเข่งจริงแกนนำขบวนการ3นิ้วที่ต้องโทษติดคุกและพรรคก้าวไกลที่มีชะงักติดหลังคดีล้มล้างการปกครองจะได้รับอานิสงส์หรือไม่จึงต้องเงี่ยหูฟังนายพงษ์พลยอดเมืองเจริญรองโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ได้ปิดประตูตายแต่หากร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมต้องมีกระบวนการสารภาพผิดและลงนามไม่กระทำผิดซ้ำอีกหรือนายถาวรเสนเนียมอดีตแกนนำกปปส.ออกมาแตะเบรกนิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งคดี112ต้องลงลึกในแต่ละกรณีว่าเป็นการกระทำที่หลงผิดหรือจงใจล้มล้างสถาบันนายธนกรวังบุญคงชนะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติกล่าวเตือนนายณัฐวุฒิควรยึดหลักการให้ดีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ชัดแล้วโดยเฉพาะคดีล้มล้างการปกครองศาลตั้งต้นยุบพรรคก้าวไกลซึ่งนายณัฐวุฒิยอมรับเองว่าไม่เคยมีการเคลื่อนไหวแบบนี้มาก่อนจึงไม่ควรได้รับการนิรโทษกรรมเพราะไม่ใช่คดีการเมืองอย่างไรก็ตามบางฝ่ายมองว่ามีดีลลับให้อดีตแกนนำคนเสื้อแดงที่ลี้ภัยในต่างแดนกลับมาเพื่อต่อสู้ทางการเมืองกับพรรคก้าวไกลตามบัญชาการของนายใหญ่เพื่อไทยใช่หรือไม่แต่ในมุมมองของนายนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกองแห่งชาติกลับมองว่าคนบางคนกลับมาไม่ต้องติดคุกทั้งที่ขอกลับมาเองสำนึกผิดแล้วมีกระบวนการสร้างข่าวลือมีดีลลับอย่ามาโบยว่าบิ๊กตู่หรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีอยู่เบื้องหลังอ้างไปไกลถึงข้างบนว่าพยักหน้ากล่าวร้ายกันขนาดนี้ใครจะเชื่อก็ตามใจแต่ผมไม่เชื่อความรักไม่มีในโลกยืนยันไม่มีดีลลับอย่ามาอ้างว่าต้องเอาแดงมาฆ่าส้มเหลืองสู้ส้มไม่ได้ต้องยืมมือแดงเท่านั้นจะจัดการส้มได้เอาจริงๆนะทุกวันนี้ส้มเริ่มเน่ามันบ่มแก๊สเร่งให้สุกจนเริ่มเน่าในส้มแพ้ภัยตัวเองกฎหมายกำลังเริ่มทำงานอาศัยฝรั่งหนุนช่วยฝรั่งเองก็สวดเซแรงบีบคั้นอ่อนแรงแดงก็หมดพลังไม่มีใครเหลียวแลเดือดร้อนเพื่อคนตระกูลเดียวซ้ำพอแล้วไม่อยากถูกหลอกซ้ำซากประการสำคัญใครๆก็รู้ประการสำคัญใครๆก็รู้จักคนคนนี้ดีเชื่อไม่ได้ไว้ใจไม่ได้พร้อมหักหลังมีแต่คนโง่และขี้ข้าเท่านั้นที่หัวปักหัวปั๊มส้มจะสู้แดงได้หรือไม่ได้ไม่มีใครตอบได้แต่ไม่มีใครยอมแพ้ใครง่ายๆนักการเมืองเมื่อขึ้นเวทีแล้วต้องสู้ใครซื้อเสียงเก่งจับไม่ได้หลักฐานไม่มีใครโกหกเก่งใครให้ยาหมื่นคนได้มากกว่าต้องถามใจคนอนุรักษ์นิยมคนเสื้อเหลืองคนที่เกลียดการโกงกินต่อต้านคอร์รัปชันคนที่อยากเห็นบ้านเมืองพัฒนาจะจับมือรวมตัวกันได้ไหมร่วมต่อสู้อย่าแตกแยกลืมความขัดแย้งนี่คือหนทางเดียวไม่ให้ประเทศถูกยึดมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ